ยได้ยินเรื่องของขลังของดีกันไหมครับทั้งสายดำสายขาวมีเยอะแยะเต็มไปหมดปลอมบ้างเก๋บ้างตามประสาแล้วตาของเราก็จะเห็นได้ซึ่งตาดีได้ตาร้ายเสียอย่างที่เขาว่ากันไว้นั้นมีจริงนะครับและเรื่องที่ผมได้ยินมาคือเรื่องของพ่อผมเองผมมีโอกาสได้ฟังเรื่องนี้ของพ่อเมื่อตอนที่ได้ดูหนังเรื่องหนึ่งด้วยกันเป็นหนังไทยที่ค่อนข้างจะดังในระดับหนึ่งและมีเรื่องราวเกี่ยวกับพวกของขลังแบบนี้ผมเองก็เพิ่งจะได้รู้ว่าในอดีตเมื่อตอนที่พ่อยังเป็นวัยรุ่นนั้นพ่อของผมก็เคยเป็นนักเลงเก่ามาก่อนและในสมัยนั้นค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากครับทั้งตีรันฟันแทงและยิงมีครบหมดทุกรูปแบบไม่ต่างจากปัจจุบันที่เราได้เห็นกันในข่าวย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ40กว่าปีก่อนสมัยที่พ่อผมยังรุ่นและเรียนโรงเรียนช่างซึ่งก็เรียนอยู่ในสถาบันหนึ่งที่มีชื่อเสียงและใครๆก็คงจะรู้กันดีว่าเด็กช่างนั้นจะรักสถาบันของตัวเองกันมากบางครั้งที่ยกพวกตีกันก็เพียงเพราะแค่อยากจะปกป้องสถาบันของตัวเองไม่ให้ใครมาดูถูกแต่ในความเป็นจริงมันมีอีกตั้งหลายวิธีที่สามารถทำได้พ่อของผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลในรุ่นพอสมควรและเมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้าจริงๆพ่อของผมก็ไม่ใช่คนที่จะยอมใครง่ายๆจะเรียกว่าเป็นหัวโจกที่ใครหลายคนได้ยินชื่อแล้วก็รู้จักกันเกือบหมดในสมัยนั้นและเวลาที่ยกพวกตีกันพ่อผมก็มักจะร่วมแจมอยู่เสมอใครๆต่างก็พูดว่าพ่อของผมมีของดีถึงได้แคล้วคลาดและรอดตัวมาได้ตลอดทั้งที่บางครั้งอีกฝ่ายมีทั้งมีดด้ามยาวปืนประดิษฐ์หรืออาวุธที่อาจทำให้ถึงตายได้แต่พ่อของผมก็รอดครับและเล่าให้ผมฟังถึงความจริงบางอย่างที่จริงๆแล้วมันไม่ค่อยน่าฟังสักเท่าไหร่ถ้าไม่แลกด้วยชีวิตต่อชีวิตก็คงจะไม่ได้อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเป็นประโยคที่ผมฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลยครับทุกๆครั้งถ้าเป็นการปะทะครั้งใหญ่สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นเสมอก็คือการเสียชีวิตของฝั่งตรงข้ามหรือฝ่ายของพ่อผมเองจากการโดนแทงบ้างโดนฟันบ้างแต่มันก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากความตั้งใจของพ่อผมทั้งนั้นผมอยากให้ทุกคนฟังอย่างมีสติและหากไม่เชื่อผมก็ไม่ว่าเพราะไม่มีอะไรที่จะเป็นจริงได้เลยหากเราไม่ได้พบเจอด้วยตัวเองและเกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆแม้แต่ผมเองก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับในตอนแรกที่ฟังก็มีอึ้งและตกใจบ้างแต่ก็ต้องเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งและฟังเอาไว้เป็นเรื่องเล่าเพื่อมาเล่าต่อๆกันได้ใครจะศรัทธาอย่างไรก็แล้วแต่ครับพ่อผมบอกว่าทุกคนที่เป็นนักเลงในสมัยนั้นมักจะมีของดีกันหมดมันเป็นสิ่งที่มีมานานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณทั้งของดีทั้งรอยสักก็เหมือนกับที่เราเคยรู้กันว่าของแบบนี้จะให้คุณกับเราได้ต่อเมื่อเราปฏิบัติตามกฎของมันอย่างเคร่งครัดพ่อผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เลือกจะเอาของพวกนี้เข้าตัวเพียงเพราะรู้สึกอยากจะมีอำนาจเหนือคนอื่นและไม่ได้คิดให้ดีเสียก่อนนั่นก็คือไม่ได้คิดถึงอนาคตนั่นเองครับช่วงที่พ่อของผมไปลงของมาใหม่ๆก็จะมีกฎของมันอยู่หลายอย่างผมขอไม่ลงในรายละเอียดเพราะมันไม่ได้เป็นความน่ากลัวที่ผมจะเล่ามันเป็นเพียงองค์ประกอบเล็กๆเท่านั้นสิ่งของเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นั่นคือการเผชิญหน้ากับความจริงและการเผชิญหน้ากับความตายซึ่งมันมีความแตกต่างกันนะครับหลังจากที่พ่อเอาของเข้าตัวแล้วแน่นอนว่าเป็นใครก็คิดอยากจะลองของเพราะอยากจะรู้ว่าของที่ตัวเองไปทำมาจะดีจริงเด็ดจริงหรือเปล่า
แต่มันก็มีความเสี่ยงมากๆเพราะหากมันไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆมันก็หมายถึงความตายที่อาจจะมาเยือนได้ทุกเมื่อแต่มีหรือที่หัวโจกอย่างพ่อของผมจะไม่กล้าลองเพราะความคึกคะนองจึงทำให้คนเรากล้าที่จะทำอะไรห่ามๆพ่อผมที่มีคู่อริอยู่แล้วก็ไม่คิดกลัวใครหรอกครับยิ่งเป็นวัยรุ่นในตอนนั้นก็ยิ่งรู้สึกกล้ามากกว่าวัยไหนๆทำให้พ่อของผมเลือกที่จะชวนเพื่อนๆที่อยู่กลุ่มเดียวกันไปหาเรื่องอีกกลุ่มที่ถึงแม้จะอยู่สถาบันเดียวกันแต่ก็มีเรื่องบาดหมางกันพอสมควรวันนั้นเป็นช่วงเย็นที่คนอื่นๆที่ไม่ใช่สายนักเลงก็พากันกลับบ้านไปเกือบหมดแล้วและกลุ่มของพ่อผมก็เลือกที่จะลุยในทันทีที่เห็นว่าถึงเวลาสมควรอีกฝ่ายก็เหมือนจะรู้ดีว่าพ่อผมจะเข้ามาหาเรื่องจึงได้เตรียมอาวุธมาปะทะทั้งที่ฝั่งของพ่อผมนั้นมีแค่มือเปล่าเท่านั้นแน่นอนว่าจำนวนคนใกล้เคียงกันแต่ความได้เปรียบมันกลายเป็นเสียเปรียบเสียมากกว่าจนกลุ่มของพ่อผมแทบสู้ไม่ไหวและเมื่อมีคนหนึ่งโดนแทงทุกคนก็เริ่มแตกฮือกันออกไปบางคนรีบวิ่งหนีแต่บางคนก็คิดจะซ้ำพ่อของผมเมื่อเห็นว่าเพื่อนของตัวเองโดนแทงก็รีบเข้าไปช่วยแต่เหมือนว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรพ่อบอกกับผมว่ามันเหมือนกับฉากในหนังไม่มีผิดที่จู่ๆก็มีเหตุให้เรื่องมันกลับกลายไปเป็นอย่างอื่นทั้งที่เห็นว่ามีคนถือมีดพุ่งตรงมาที่พ่อแต่เพื่อนคนอื่นกลับกลายเป็นฮีโร่เข้ามารับมีดแทนพ่อก่อนที่คู่อริจะหนีไปและทิ้งมีดให้ปักคาอกเพื่อนพ่ออยู่อย่างนั้นในครั้งนั้นพ่อผมรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่เพื่อนทั้งสองคนกลับจากไปอย่างไม่มีวันคืนมามันกลับกลายเป็นชนวนที่ก่อให้เกิดความบาดหมางมากขึ้นจนกระทั่งพ่อของผมเริ่มพบเจอและเห็นเพื่อนของตัวเองที่จากไปทั้งสองคนกลับมาในรูปแบบของวิญญาณพ่อบอกกับผมว่าที่เห็นนั้นเขาไม่ได้มาสื่อสารอะไรเพียงแต่มาให้เห็นเหมือนกับเขาต้องการสื่อสารบางอย่างแต่ก็พูดอะไรไม่ได้ครั้งที่สองที่มีการยกพวกตีกันก็เกิดมีคนตายอีกครั้งพ่อผมโดนสั่งพักการเรียนทันทีและโดนปู่ห้ามไม่ให้ออกไปไหนแต่พ่อผมก็หนีออกมาซึ่งตอนที่หนีนั้นพ่อก็ไม่รู้จะไปนอนที่ไหนคืนนั้นก็เลยต้องนอนที่ศาลาริมทางไปก่อนมันเป็นคืนที่พ่อของผมทรมานมากๆและนอนไม่ค่อยหลับเพื่อนของพ่อที่จากไป3 คนแล้วและทุกคนก็กลายเป็นวิญญาณตามติดพ่อของผมในตอนนั้นพ่อไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรจนกระทั่งจำนวนคนที่จากพ่อผมไปมีมากถึง5 คนและผู้คนเหล่านั้นก็กลับมาในรูปแบบของวิญญาณและวิญญาณทุกตนก็กลับมาในรูปแบบตอนที่ตัวเองตายพ่อตัดสินใจเล่าเรื่องให้เพื่อนที่ไปลงของด้วยกันฟังก่อนจะได้ความว่าเขาเองก็เจอเหมือนกันเลยตัดสินใจที่จะกลับไปยังสถานที่ที่ได้ไปลงของกันมาแต่เมื่อไปถึงกลับพบว่ามันกลายเป็นสถานที่รกร้างไปเสียแล้วมันเป็นเรื่องยากที่จะต้องทนอยู่และเห็นวิญญาณตามเราไปในทุกที่สุดท้ายที่พึ่งที่พอจะหาได้ก็คือวัดพ่อของผมและเพื่อนไปที่นั่นเพื่อตัดสินใจที่จะขอเจ้าอาวาสบวชแต่พระท่านก็ไม่อนุญาตและบอกว่าพ่อกับเพื่อนนั้นมีกรรมตามติดตัวมาด้วยบวชไปก็ไม่ช่วยไม่ได้ทำให้จิตใจสงบหรือหยุดกรรมไม่ให้มาตามติดได้เลือกเดินทางสายนี้จะให้เลิกไปง่ายๆมันก็คงยากตอนที่พ่อของผมกับเพื่อนกำลังจะออกมาจากวัดก็มีลุงแก่ๆคนหนึ่งทักขึ้นพ่อบอกกับผมว่าเขาคือคนที่ช่วยให้พ่อของผมหลุดออกจากบ่วงมาได้
ลุงคนนั้นมีชื่อว่าลุงกุ๊กซึ่งแกเป็นสับปเหร่อที่มีวิชาอาคมและเล่นสายทางนี้ไม่ได้ต่างจากพ่อของผมแกก็เลยช่วยพ่อของผมครับเรื่องของเรื่องก็คือพ่อตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้ลุงแกฟังพร้อมๆกับเพื่อนลุงแกก็เลยบอกว่าถ้าจะทำให้หลุดมันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะของที่ทำมันปกป้องพ่อผมด้วยการแลกชีวิตต่อชีวิตและคนที่ตายไปวิญญาณก็ยังไม่ถึงคาดถึงได้มาตามหลอกหลอนอยู่แบบนี้ลุงกุ๊กให้พระกับพ่อมาองค์หนึ่งและบอกว่าให้ค่อยๆเลิกมีเรื่องมีราวเสียปล่อยให้เวลาช่วยให้กรรมนั้นเบาบางลงแต่เพราะมันไม่ได้จบลงกันง่ายๆพ่อถึงได้มีเรื่องมีราวอีกครั้งและครั้งนั้นก็เป็นครั้งที่พิสูจน์แล้วว่าที่พ่อพยายามจะแก้ของหรือเอาของออกจากตัวนั้นมันทำได้จริงๆแต่เพราะพระที่ได้มาพ่อผมถึงได้รอดหลังจากยกพวกตีกันแล้วในตอนนั้นทุกคนต่างหนีกระจายกันไปคนละทางเพราะตำรวจมาแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ย้อนกลับมาเพื่อเอาสิ่งของตัวเองเหมือนกับพ่อของผมพระที่ลุงกุ๊กให้มาพ่อผมทำหล่นเอาไว้ก็เลยกลับมาตามหาไม่นานพ่อของผมก็หาเจอครับเฮ้ยกูเห็นมีพวกมันคนหนึ่งวิ่งกลับมาเล่นแม่งเลยไหมพ่อผมได้ยินอย่างนั้นก็ไม่รู้จะไปหลบที่ไหนเพราะที่ตรงนั้นโล่งมากๆจึงได้แต่กำพระไว้แน่นและนึกถึงคำสวดที่ลุงกุ๊กบอกพอเล่ามาถึงตรงนี้ทีไรต้องบอกว่าผมขนลุกทุกครั้งที่ไปเล่าให้คนอื่นๆฟังว่าพวกคู่อริที่วิ่งมาหวังจะฟันพ่อผมให้เจ็บหนักแล้วพวกมันก็มองไม่เห็นพ่อผมครับเหมือนกับวิ่งมาแล้วก็มองไม่เห็นไปซะอย่างนั้นทั้งที่พ่อผมยืนอยู่ข้างหน้าแม่งไปไหนแล้ววะมึงไปทางนั้นเดี๋ยวกูจะไปทางนี้พวกคู่อริแยกกันไปคนละทางเลยทำให้พ่อผมรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์และน่าเหลือเชื่อมากๆซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเองก็ไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงแค่เรื่องที่พ่อผมโม้เท่านั้นแต่ผมก็เชื่อครึ่งหนึ่งนะครับเพราะทุกวันนี้ที่พ่อผมกลายเป็นคนเคร่งศาสนาและปฏิบัติธรรมจนแม่ทนอยู่ด้วยไม่ไหวมันก็ทำให้พอเชื่อได้บ้างว่าเป็นเพราะเจอเรื่องแบบนี้มาตลอดและผมเองก็เป็นลูกที่เกิดมาในตอนที่พ่อและแม่ของผมไม่พร้อมเลยทำให้เรื่องทุกอย่างมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่อธิบายยากครับพระองค์นั้นที่ลุงกุ๊กให้พ่อผมไว้ตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับและพ่อเองก็บอกกับผมว่าให้เก็บรักษามันไว้ให้ดีถึงแม้ในตอนที่พ่อจากไปก็อย่าปล่อยเช่าหรือให้ใครไปง่ายๆยังไงเสียกรรมมันก็ตามติดเราไปตลอดพ่อก็ยังเห็นทุกวันเพียงแต่พ่อทำอะไรให้เขาไม่ได้นอกจากสวดมนต์และอุทิศบุญที่เราทำไปให้เขาเพื่อชดใช้พ่อทำบุญทุกวันแบบนี้ยังไงก็ส่งผลดีต่อพ่อแน่นอนครับเอ็งคิดผิดแล้วพ่อไม่มีทางได้ขึ้นสวรรค์หรือตายแล้วไปอยู่ในภพภูมิที่ดีอย่างมากก็แค่ช่วยหนุนหนักให้เป็นเบาเพราะมีคนตายเพราะพ่อหลายคนตายด้วยสิ่งของไม่ดีตายด้วยมนต์ดำแค่คิดจะเข้าสู่ด้านนี้ก็ไม่มีทางตายไปอย่างสงบสุขหรอกสิ่งที่พ่อคุยกับผมหลังจากที่เล่าเรื่องจบแล้วก็ทำให้ผมฉุกคิดอะไรได้หลายๆอย่างเราไม่สามารถแก้กรรมชั่วให้เป็นกรรมดีได้แต่สิ่งที่เราทำได้ก็แค่ผ่อนกรรมหนักให้เบาลงเท่านั้นมันทำความดีกันเข้าไว้นะครับสวัสดีครับ